สาวโผแฉเจนนี่และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวทิ้งพ่อเบี้ยวค่าแต่งเพลงเป็นเพลงฮิตทะลุ200ล้านวิวครับสำหรับเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวซึ่งคนดังครับก็ยังเอาไปคัฟเวอร์กันอย่างมากมายโดยเพลงดังกล่าวครับแต่งโดยเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นเป็นคนแต่งและเจ้าของค่ายเพลงครับในวัยเพียง24ปีและน้องสาวแท้ๆครับอย่างลิลลี่นารีนาเชื้อแหลมอายุ15ปีครับเป็นผู้ร้องล่าสุดนะครับพบว่าทั้งคู่ครับโดนออกมาแฉจากคนที่อ้างว่าเป็นป้าว่าทั้ง2คนนั้นทอดทิ้งพ่อแท้ๆโดยที่ผ่านมาพ่อส่งเสียเงินให้และยังช่วยแต่งเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเมื่อต้องการเพลงก็จะโทรมาหาพ่อตลอดแต่ถึงเวลาพ่อป่วยเข้าออกโรงพยาบาลแต่ก็ไม่เคยคิดจะมาเยี่ยมไม่เคยสงสารพ่อโทรไปขอค่าแต่งเพลงก็กลับมองว่าพ่อเหมือนขอทานและตอบว่าทั้งคู่อย่างรุนแรงเป็นอีกหนึ่งข่าวด่วนข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ